ครับขึ้นของดีเดี๋ยวพักที่นี่ดูไงครับนี่ได้ประมาณ2 ปีแล้วมั้งเยอะเลยเป็นมุ้งที่นอนอ่ะ มุ้งกับที่นอน ใช่ที่นอนกับกิ่งไม้กิ่งไม้ คิดไว้แล้ว กิ่งไม้กิ่งไม้ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาว่าตรงนี้แหละนี่แหละมันทำในตองเราคนต่อนะ ระวังตอเอายังก่อนแล้วก็จารุกเล่นมาขึ้นฝั่งไหนพ่อฝั่งนู้นมีไม้มีขวางป่ะตรงนี้มันเปลี่ยนป่ะขึ้นไหนอ่ะ ตรงนี้ลาบนะขึ้นง่าย ตรงนี้ลาบกว่านะ ไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ลาบกว่า เขาจะขึ้นตรงนู้นเอาแมสลงจะ ขึ้นได้ไหนขึ้นได้ไหน จะหลุดขึ้นมาใหม่ อ๋อ ไงเขาเงี้ยเพื่อนหัวก่อนนี่ ตรงไหนก็ได้วางเอาหนึ่งดมตัวมาปล่อยไว้ก่อนลูกไม่เป็นไร